สบายดีไอ้น้องประชาชนคนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่เขามาบึงมาเยี่ยมชมอยู่ในเวลานี้แล้วขอต้อนรับไอ้น้องที่รักที่เคารพทั่วโลกที่สามารถฟังภาษาไทยได้ฟังภาษาลาวออกมันเข้ามาสู่รายการจก.อาเซียนมื้อนี้ประจำมื้อวันที่22เดือนกรกฎาคมปี2021จบอยู่กับคุณเอ๋เทิดเกียรติสมบัติพจน์ออกอากาศไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กผ่าน YouTube ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงผ่านทีวีออนไลน์ผ่านออนไลน์ทั้งหลายของโลกโซเชียลมีเดียจะรายการจากประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านของคนเราที่แม้ว่ามีแพร่ระบาดเชื้อโควิดที่อันตรายหลายสุดเวลานี้ที่อยู่ใกล้เราสุดแล้วแค่หลายสุดนี้มันประเทศไทยนี่ละต้องว่าความจริงจะได้บอกให้น้องตื่นตูเมื่อนี้คุณเอ๋เทิดเกียรติมีคำเว้าของประธานนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวเขาคือประธานพันคำภาวิวัฒน์ที่ออกแถลงข่าวเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงเพราะว่าแฟนรายการของคุณเอฟซีแฟนคลับอยู่ในลาวไม่หลายทั่วทุกแขวงครบทั้ง17แขวงกัน1นครหลวงแม่นมักซอกฟังและเบิ้งรายการไลฟ์สดของคุณเอ๋เทิดเกียรติสมบัติพจน์แม้ว่าส่วนหนึ่งแล้วไอ้น้องก็คงจะได้เบิ้งทางโทรภาพทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติของเราทางโทรภาพของเราแล้วก็ตามแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เขาฟังเบิ้งรายการนี้ถึงฟังถึงเบิ้งรายการนี้อยู่ตามชนบทอยู่ตามแขวงนั้นอาจจะพอสะดวกในการเปิดโทรภาพเบิ้งเพราะว่าอยู่ท้องไร่ท้องนาเปิดโทรภาพเบิ้งยากแต่ว่าประชาชนคนในพื้นที่ชนบทต่างแขวงต่างเมืองนั้นสามารถจะมีโทรศัพท์ไปทุกคนทุกแห่งไปดำนาไปเกี่ยวข้าวไปดำนาก็ยังมีโทรศัพท์ไปโทรศัพท์แม่เล่นเน็ตได้แม่เล่นเน็ตได้เติมเน็ตแล้วเก้าอยู่ได้จากมื้ออยู่ได้3 มื้อคำนั้นว่าเติมเน็ตเติมเน็ตโมแม่นหลักเก้าไปเติมลักอื่นแม้ว่าลัก5ลัก2อย่างลัก2บอกถือว่าอยู่ได้ฮอด6 มื้อคน5 มื้อ6 มื้อ2 เท่าตัวเพราะนั้นเขาก็จะสะดวกในการบึงรายการคุณเอ๋เทิดเกียรติสมบัติจก.อาเซียนคำว่าจก.อาเซียนนี้คุณเอ๋ที่ว่าให้น้องทั้งหลายได้ฟังว่าประเทศอาเซียนของหมู่เฮานั้นมีทั้งหมดแม้นว่า10 ประเทศอันประกอบด้วยประเทศลาวประเทศไทยประเทศเมียนมาประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์ประเทศอินโดนีเซียประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศบรูไนนี่คือ10 ประเทศอาเซียนแล้วก็จะมี10 ประเทศอาเซียนบวก3ก็จะเพิ่มเข้าไปว่ามีญี่ปุ่นมีจีนมีสหายจีนมีญี่ปุ่นที่ปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันใช้ระบบของเจ้าจักรพรรดิเป็นประมุขของประเทศแล้วก็แม้ว่าประเทศเกาหลีใต้แม้นปกครองในระบบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีจบขั้นบวก4ก็เพิ่มอินเดียเข้ามาอีกประเทศหนึ่งซึ่งเวลานี้อินเดียนี่ไม่ว่าติดโควิดเป็นอันดับ2ของโลกแล้วทั้ง14 ประเทศนี้คุณเอ๋เทิดเกียรติสมบัติพจน์คนนี้หรือนามปากกาว่าเหยี่ยวพญาตัวนี้ตัวเหยี่ยวหุ่นจักเนาะเหยี่ยวที่มันชูเชี่ยววิมหาจิกกินลูกไก่นะลูกไก่ลูกเป็ดนั่นคือเหยี่ยวนี่หูตามันจะกว้างไกลมันจะมองได้ไกลมันจะกว้างไกลแล้วมันแข็งแรง ก็เลยใช้นามปากกาว่าเหยี่ยวพญา
ในการเขียนหนังสือพิมพ์ในการเขียนบทความลงออนไลน์ลงโลกโซเชียลมีเดียก็ตามลงหนังสือพิมพ์ก็ตามสำนักข่าวททปสของเราที่รับผิดชอบ14ประเทศอาเซียนนี้10ประเทศอาเซียนบวก4นี้แม้ว่าคุณเอ๋เป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวสสปสสเสือส่งตัวแล้วปปาแล้วสเสือตัวเต็มมันคือสื่อสร้างสรรค์ป้องกันการเอาเปรียบสังคมเจ้าเพราะนั้นที่คุณเอ๋รับผิดชอบตรงนี้มองนี้ก็จะจัดรายการผ่านไลฟ์สดจังที่ว่านี่ทั้งโทรภาพทั้งในเรื่องของวิทยุทางไลฟ์สดของ Facebook และ YouTube เบิ่งย้อนหลังอันนี้ก็เฮ็ดคู่มือส่วนจันทร์ฮอดวันศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์แม่นพักผ่อนมันได้เกี่ยมตัวได้เกี่ยมข้อมูลไม่ได้พักหรอกแต่ว่าเกี่ยมข้อมูลแล้วก็จัดรายการวิทยุของประเทศไทยแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ออกอากาศแบบนี้บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ครับก็มีหน้าที่ในการเบิ่งแยงดูแลความสงบเรียบร้อยแม้ว่าการจัดรายการนั้นก็จัดรายการเพื่อความมั่นคงของชาติทุกชาติถึง14ชาติ14ประเทศที่เว้ามาเขาต้องคำนึงถึงความมั่นคงของรัฐบาลแต่ละประเทศแต่ละชาติเขาบ่ไปยุ่งเกี่ยวข้องหรือบ่ได้ให้ไผมาแสดงความคิดเห็นหรือทำลายรัฐบาลของชาติทั้ง14ชาติโดยเด็ดขาดเพราะการปกครองของแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปจังของประเทศไทยนี่ปกครองของข้าพเจ้านี่ปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์คือเจ้ามหาชีวิตเป็นประมุขของประเทศแล้วก็มีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเวลามีการเลือกตั้งนั้นก็แต่ละพรรคการเมืองก็ส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งเสร็จได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วก็มาเลือกตัวนายกรัฐมนตรีโดยใช้สสและสวคือวุฒิสมาชิกบ่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่มาจากการแต่งตั้งของคณะคสช.ที่ปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจมาจากรัฐบาลประชาธิปไตยแต่ว่าตอนนี้รัฐบาลคสช.บ่มีแล้วมีแต่รัฐบาลประชาธิปไตยในการเลือกตั้งแต่ว่าสวมาจากการแต่งตั้งของคสช.แล้วคสช.มันก็หมายถึงว่ารัฐบาลที่มาจากการก่อการรัฐประหารแล้วก็มาโหวตลงคะแนนเสียงให้นายกรัฐมนตรีซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้นเราเป็นประธานคสช.เก่าตอนปฏิวัติรัฐประหารเราเป็นประธานรัฐบาลคสช.เราก็เป็นประธานเพราะฉะนั้นเราก็จิ้มเอาที่เขาหมายถึงว่าเลือกเอาว่าจะเอาไปมาเป็นสวแล้วสว250คนมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้สสอีก500คนเพราะนั้น500บวก700บวก250ก็รวมแล้วเป็น750คนเลือกเอื้อนว่าฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายร่างกฎหมายฝ่ายแก้ไขกฎหมายยกร่างกฎหมายหรือแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมนี่คือฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ในการร่างกฎหมายออกกฎหมายเขียนกติกากฎระเบียบของสังคมขึ้นมาแล้วมอบให้ฝ่ายบริหารคือคณะรัฐบาลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนั้นมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเกิดเหตุฝ่ายบริหารไปจับมาสอบสวนเสร็จส่งให้สำนักงานอัยการแล้วส่งต่อไปศาลคือฝ่ายตุลาการเพราะนั้นการปกครองในระบอบนี้ทวงดุลกัน3ฝ่าย1ฝ่ายนิติบัญญัติคือสสสว2ฝ่ายบริหารคือคณะรัฐบาล3แม่นฝ่ายตุลาการกระบวนการศาลยุติธรรมทวงดุลอำนาจกันอยู่นี่คือการปกครองของไทยพรรคการเมืองแม่นว่ามีหลายในประเทศไทยเป็น100พรรคบอกคือรัฐบาลที่ปกครองโดยระบอบสังคมนิยมของหมู่เฮาประเทศเราแม่นว่าดีหลายมีพรรคการเมืองพรรคเดียวพอพรรคประชาชนปฏิวัติเราเฮ็ดอย่างก็คล่องตัวเฮ็ดอย่างก็ไปได้เร็วเห็นบ่ที่ได้รถไฟทางด่วนรถไฟด้วยความเร็วสูงจากประเทศจีนมาฮอดเราแล้วจะเปิดช่องทางทะลุไปไทยไปพุนะ10ประเทศอาเซียนสามารถไปลงทะเลได้ง่ายขี่รถไฟพอมันเสร็จเรียบร้อยขบวนการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนี่ขี่รถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ก็ตามจากสถานีไหนก็ตาม
เพราะว่าเข้ามาในประเทศลาวแล้วนั้นมีสถานีรถไฟที่ให้ผู้โดยสารขี่ขึ้นได้นี่ทั้งหมด10 สถานีและสถานีขนส่งสินค้าอีก22 สถานีรวมเป็น32 สถานีเจ้าขี่รถไฟจากใส่ก็ตามทะลุไปฮอดประเทศไทยไปเที่ยวทะเลได้เลยไปเล่นทะเลเสร็จหมดต้องนอนแล้วขี่รถไฟกลับได้เลยความเร็วสูงเนี่ยเห็นบ่ไอ้น้องเมื่อนี้เอจึงขอหยิบยกเอาคำเว้าของประธานนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวเอามาอ่านให้ฟังผิดพลาดต้องขออภัยเพราะว่าเอเป็นคนไทยบ่แม่นคนลาวอาจสิเว้าบ่ชัดเจนเว้าคำจาของคุณเอที่เว้าเป็นภาษาลาวอาจจะบ่ชัดซ้ำคนลาวแท้ๆเพราะนั้นก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนในขณะเดียวกันอยู่ในรายในเฟซนี้ข่าวนี้แม้ว่าพิมพ์มาเป็นภาษาลาวทั้งหมดไอเอเป็นคนไทยแต่ว่าสิอ่านภาษาลาวอาจจะมีการผิดพลาดได้ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนแล้วก็ขออภัยประธานนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวไว้นะล่วงหน้านะตอนนี้เลยเจ้าแล้วก็จะเริ่มอ่านให้ฟังแต่ว่าคนที่บึงทาง YouTube นั่นไอ้จะให้เขาเอาเฟซลงเลยแต่ว่ายาวๆเนี่ยไอ้น้องยาวหลายครับวะยาวต้องอ่านให้จบละเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เหลือเวลา17ผมไม่ยังอ่านจนจบจะเกินเวลาก็ต้องตามเพื่อเป็นการซอยเหลือรัฐบาลลาวรัฐบาลสปป.ลาวของประธานพันคำภาวิวันให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าผู้นำประเทศของพวกเขานั้นเรามีความคิดว่านโยบายจังใดในการแถลงข่าวให้ฟังดังต่อไปนี้เจ้าสิเริ่มเลยเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีแถลงเกี่ยวกับการสืบต่อปฏิบัติมาตรการสกัดกั้นและต้านการระบาดของพยาธิโควิด -19 อยู่สปป.ลาวเมื่อวันที่20 กรกฎาคม ปี 2021 ครับพนักงานนักรบประชาชนลาวบรรดาเผ่าทุกชั้นคนตลอดฮอดชาวต่างประเทศที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่อยู่สปป.ลาวที่นับถือและฮักแพงทั้งหลายวันที่19 กรกฎาคม 2021 คณะเฉพาะกิจสกัดกั้นและต้านการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ได้มีแถลงข่าวเกี่ยวกับสภาพการในปัจจุบันและบรรดามาตรการที่จะสืบต่อปฏิบัติในต่อหน้าเมื่อนี้ข้าพเจ้าฐานะนายกรัฐมนตรีขอมีความเห็นตื่มอีกดังนี้คำว่าข้าพเจ้าหมายถึงนายกรัฐมนตรีได้เพราะเป็นเอ๋เนี่ยฟังต่อดังที่พวกเรามวลสุคนได้รับทราบแล้วว่าพยาธิโควิด -19 ในทั่วโลกรวมทั้งอยู่บางประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงประเทศพวกเราสืบต่อแพร่ระบาดอยู่ชุมชนอย่างกว้างขวางจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตก็ยังสืบต่อเพิ่มขึ้นในแต่ละวันพร้อมถึงพบหลายสายพันธุ์ใหม่ที่สามารถแพร่เชื้อได้ง่ายไวหวาและมีความรุนแรงกว่าเก่าสำคัญอยู่ประเทศเรานับแต่มีการระบาดของพยาธิโควิด -19 ในต้นปี 2020 รัฐบาลชุดที่ 8 ก็ได้มีความพยายามในการแก้ไขโดยได้วางและชี้นำการปฏิบัติบรรดามาตรการในแต่ละระยะให้สอดคล้องเหตุให้บ่มีผู้ติดเชื้อในชุมชนเป็นเวลา 8 เดือนจนมาฮอดกลางเดือนเมษายน 2021 ได้มีการระบาดในชุมชนข้างใหม่ที่ให้แห่งขึ้นรัฐบาลก็คือคณะเฉพาะกิจและองค์การปกครองท้องถิ่นได้สืบต่อปฏิบัติบรรดามาตรการในระยะรอบหนึ่งผ่านมาและได้สมทบกับการวางมาตรการใหม่เพิ่มเติมสุมใส่ชี้นำการจัดตั้งปฏิบัติตัวจริงอย่างใกล้ชิดทั้งมีการประเมินสภาพการและ
ดัดปรับมาตรการต่างๆและดัดปรับมาตรการต่างๆให้แทบเหมาะสมกับสภาพตัวจริงซึ่งได้สุ่มใส่ปฏิบัติมาตรการ3 อย่างไปเคียงคู่กันไอ้มาตรการ3 อย่างนี้ก็คือวงเล็บไว้ว่าเป็นมาตรการด้านการแพทย์มาตรการด้านการบริหารและก็มาตรการด้านเศรษฐกิจนะเจ้าขยายความให้ฟังต่อไปฟังต่อรอดนายกแถลงข่าวต่อไปว่ามาตรการด้านการแพทย์ได้ขยายการเก็บตัวอย่างกวดการเชื้อและค้นหากรณีผู้ติดเชื้อในท่าบุกจัดตั้งทีมงานโต้ตอบทั่วประเทศมีทั้งทีมเก็บตัวอย่างอย่างคงที่และเคลื่อนที่ปรับปรุงแล้วก็ขยายศูนย์กักกันและก็โรงหมอภาคสนามศูนย์ใส่ปิ้งปัวผู้ติดเชื้อติดตามและประเมินอาการคนเจ็บอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องได้เร่งการจัดหาวัคซีนและจัดตั้งซักวัคซีนดังกล่าวให้ประชาชนของเราในกลุ่มเป้าหมายได้ดีสมควรปัจจุบันได้ซัก2 เข็มแล้วจำนวน 743,949 คนรวมจุด 10.14% แล้วก็เข็ม1แล้ว 1,56,672 คนรวม 14.4% ตัวเลขวันที่19 กรกฎาคม 2021เจ้าตัวเลขนี้คือเมื่อวันที่19 กรกฎาคมที่นายกเว้านั้นนายกท่านแถลงข่าวนั้นเอาฟังต่อกันแล้วกันนายกท่านแถลงข่าวต่อไปบอกว่ามาตรการด้านการบริหารได้ปฏิบัติมาตรการปิดการเข้าออกสำหรับแขวงที่มีการระบาดในชุมชนได้ปิดการเข้าออกในบ้านเขตแดงแล้วก็เฝ้าระวังเขตใกล้เคียงอย่างใกล้ชิดปิดสถานบันเทิงห้างกินดื่มห้างคาราโอเกะห้างนวดสปาซึ่งเป็นสถานที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อจัดตั้งกำลังลาดตระเวนตามชายแดนโฆษณาเผยแพร่มาตรการต่างๆที่รัฐบาลก็ดีคณะเฉพาะกิจวางออกเอาใจใส่สนองข้อมูลทางด้านการแพทย์ชี้แจงบรรดาและแจ้งนโยบายต่างๆให้สังคมรับทราบอย่างเป็นปกติท่านนายกเล่าต่อว่ามาตรการด้านเศรษฐกิจได้ปฏิบัตินโยบายยกเว้นการเก็บอากรรายได้สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเลื่อนการชำระต้นทุนและดอกเบี้ยธนาคารพร้อมทั้งปล่อยเงินกู้บ้องใหม่เพิ่มเลื่อนการชำระเลื่อนการชำระอากรรายได้อากรกำไรให้ผู้ประกอบการยกเว้นภาษีอากรในการนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์ลดค่าไฟฟ้าน้ำประปาและอื่นๆนายกแถลงข่าวว่าต่อว่าการปฏิบัติบรรดามาตรการที่เกี่ยวมาขั้นถึงนั้นแม้ได้รับการสนับสนุนและเข้าร่วมอย่างตั้งหน้าของประชาชนลาวทุกชั้นทุกคนก็คือชาวต่างประเทศที่กำลังชีวิตอยู่ลาวบ่แม่นกำลังที่ดำรงชีวิตอยู่ลาวประทานโทษขออภัยทานกรณีชาวต่างประเทศที่ดำรงชีวิตอยู่ลาวพร้อมกันนั้นรัฐบาลและองค์การปกครองท้องถิ่นแต่ละขั้นยังได้รับการประกอบส่วนซอยเหลือถึงทางกงและทางอ้อมจากประชาชนคิดเป็นมูลค่าเป็นจำนวนหลายเป็นจำนวนหลวงหลายพิเศษ
เป็นจำนวนหลวงหลายพิเศษเจ้าโอ้เหงื่อตกเลยเจ้าอ่านตัวหนังสือลาวเป็นภาษาไทยวะเป็นภาษาลาวตัวเหงื่อตกเลยผิดพลาดขอไปนะท่านนายกบอกว่ายังได้รับการประกอบส่วนซอยเหลือทั้งทางกงและทางอ้อมจากประชาชนคิดเป็นมูลค่าเป็นจำนวนหลวงหลายพิเศษแม้ประเทศเพื่อนมิตรของพวกเรานับทั้งอยู่ใกล้และไกลแม้ได้ส่งการซอยเหลือให้แก่สปป.ลาวอย่างทันการเช่นทีมงานเชี่ยวชาญทีมงานเชี่ยวชาญแพทย์หมออุปกรณ์การแพทย์และการช่วยเหลือด้านยาวัคซีนให้แก่สปป.ลาวเจ้าไอ้น้องท่านนายกรัฐมนตรีว่าต่อไปวันสำคัญอีกอันหนึ่งอยู่ขั้นสูงสุดพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนได้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อบรรเทาความยุ่งยากเช่นช่วยเหลือเบิ่งแยงกันในยามยุ่งยากแจกยายอาหารน้ำดื่มเจ้าหนี้ได้ยืดเวลาการชำระหนี้ค่าเช่าต่างๆให้แก่กันและอื่นๆทั้งหมดนั้นนะแสดงให้เห็นถึงความโอบอ้อมโอบเอื้ออารีสามัคคีฮักแพงถึงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทั่วปวงชนลาวถึงชาติในการป้องกันควบคุมและแก้ไขการระบาดของพยาธิโควิด -19 ถึงเป็นการยั่งยืนให้เห็นถึงมูลเชื้อดีงามของประชาชนลาวบรรดาเผ่าและชั้นพลต่างๆภายในชาติลาวเฮาขวดเหงื่อตกเลยไอ้น้องเลยฟังต่อจากความพยายามในการกำหนดและก็ปฏิบัติมาตรการต่างๆที่สอดคล้องกับการร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคมและการช่วยเหลือของประเทศเพื่อนมิตรพวกเราสามารถจำกัดได้การติดเชื้อภายในชุมชนมีท่าเอียงลดลงและควบคุมการระบาดบ่ให้ขยายเป็นวงกว้างตัวอย่างอยู่นครหลวงวิจานั้นในระยะต้นๆนะแม้ว่าระบาดอย่างให้แห่งมาฮอดปัจจุบันนี้พวกเขาสามารถควบคุมได้อาทิตย์กว่าแล้วนครหลวงบ่มีผู้ติดเชื้อชุมชนยกเว้นในวันที่15 กรกฎาคม 2021มีเพียงหนึ่งกรณีที่ติดเชื้ออยู่ภายในเป็นการติดเชื้อของแพทย์จากการปินปัวใกล้ชิดกับบรรดาผู้ติดเชื้อนายกว่าสรุปรวมแล้วสามารถตีราคาได้ว่าบรรดามาตรการที่วางออกได้ผ่านมาแม่นถูกต้องทันการและได้รับการสนับสนุนหัวไม้หัวมือจากประชาชนเฮาและประเทศเพื่อนมิตรที่อยู่ใกล้และไกลจึงสามารถควบคุมการแพร่ขยายได้ในระดับนี้และเห็นให้ประชาชนสามารถได้กลับคืนมาใช้ชีวิตปกติได้หลายขึ้นในนามรัฐบาลแห่งสปป.ลาวเอาเริ่มจากตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าท่านได้แถลงข่าวว่าในนามรัฐบาลแห่งสปป.ลาวข้าพเจ้าแสดงความสุขเฉยขอบใจและหู้บุญคุณต่อการสนับสนุนช่วยเหลือดังกล่าวและหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือในขั้นต่อไปถึงอย่างไรก็ตามเมื่อมาตีราคาอย่างลึกซึ้งแล้วก็เห็นว่ายังมีข้อค้างคายังมีข้อคงค้างและสิ่งท้าทายจำนวนหนึ่งที่จะต้องได้สืบต่อเอาใจใส่แก้ไขเป็นต้น 1. สติตื่นตัวรับผิดชอบของคนจำนวนหนึ่งบ่ทันดียังมีปรากฏการณ์ล่วงละเมิด
ระเบียบการที่วางออกเส้นมีการพบปะกันดื่มซุ่มแซวกันการเคลื่อนไหวไปมาที่บ่มีมาตรการบ่ได้มีการปฏิบัติมาตรการป้องกันบ่จริงใจรายงานสภาพความเสี่ยงของการติดเชื้อของตนเองต่อเจ้าหน้าที่และแพทย์หมออันเป็นเหตุให้ในบางระยะมีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด-19อยู่ชุมชนหลายบริเวณข้อ2ศูนย์กักกันบางท้องถิ่นบ่เพียงพอและมีข้อจำกัดความอำนวยความสะดวกมีข้อจำกัดการอำนวยความสะดวกแรงงานลาวที่เดินทางกลับคืนประเทศจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงมีจำนวนหลวงหลายในนั้นมีจำนวนหนึ่งลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายซึ่งเหตุให้มีความเสี่ยงสูงที่จะนำเอาเชื้อพยาธิเข้ามาติดต่อใส่ครอบครัวและก็ชุมชนผู้อยู่ศูนย์กักกันจำนวนหนึ่งยังพยายามลักหนีออกจากศูนย์ก่อนครบกำหนดซึ่งมีความเสี่ยงในการเกิดการระบาดในชุมชนข้อ3เนื่องจากว่าแรงงานลาวกลับคืนประเทศเป็นจำนวนหลวงหลายคือได้ว่ามานั้นจึงเหตุให้การติดเชื้อจากการนำเข้าเพิ่มขึ้นไหวสถานที่ห้องพักการปิดป่วยและจำนวนแพทย์บ่มีจำกัดจำนวนแพทย์หมอประการโทษสถานที่ห้องพักการปิดป่วยและจำนวนแพทย์หมอมีจำกัดซึ่งจะเป็นปัญหายุ่งยากขึ้นตืมเส้นคือจะมีปัญหายุ่งยากขึ้นตืมเส้นแขวงจำปาสักสวรรณเขตคำม่วนสารวันนครหลวงเวียงจันทร์บ่อแก้วและแขวงอื่นหลายกว่าหมู่แม่นแขวงจำปาสักและแขวงสวรรณเขตอันนี้หลายกว่าหมู่เฉพาะแขวงจำปาสักอยู่ศูนย์กักกันมี 1,220 คนและผู้ติดเชื้อที่กำลังเป็นป่วยอยู่เวลานี้632 กรณีแขวงสวรรณเขตอยู่ศูนย์กักกันมี 1,674 คนและผู้ติดเชื้อที่กำลังเป็นป่วยมีอยู่ทั้งหมด526 กรณีในระยะเวลาหลังมานี้พวกเรายังกวดพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์อัลฟาผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์อัลฟาและเดลต้าจากการนำเข้าซึ่งเป็นพันธุ์ที่แพร่เชื้อไวกว่าแต่ก่อนพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเท่าไหร่ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นในเวลานี้บรรดาประเทศในโลกรวมทั้งประเทศใกล้เคียงก็คือรวมทั้งประเทศใกล้เคียงก็ดีประเทศพวกเรายังอยู่ในสภาพการที่มีความท้าทายและล่อแหลมหลายด้านที่บ่อาจจะประมาทละเหลิงและเผลอตัวได้เป็นอันขาดพวกเราต้องพร้อมกันเพิ่มทวีการป้องกันควบคุมพยาธิโควิด-19 ด้วยทุกมาตรการและทุกกำลังแห่งอย่างเป็นประจำเพื่อบ่ให้มีการระบาดเกิดขึ้นในฮอบมาอยู่ประเทศของพวกเราสิ่งสำคัญนั้นพวกเราต้องพร้อมกันเพิ่มทวีความรับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชนของพวกเราด้วยการยกสติระวังโตให้สูงขึ้นกว่าเก่าและเอาใจใส่ปฏิบัติว่าบรรดามาตรการที่รัฐบาลก็ดีคณะเฉพาะกิจวางออกในแต่ละระยะนั้นเข้มงวดแน่ใจลดผ่อนผันแน่ใจลดผ่อนผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคมและเพื่อให้บรรลุคาดหมายที่ว่าให้มีผู้ติดเชื้อน้อยที่สุดมีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดและให้สังคมได้หันไปสู่การดำรงชีวิตได้ปกติภายใต้เงื่อนไขวิถีชีวิตปกติใหม่ได้ไวและทั่วถึงนั้นแม้นคาดหมายใหญ่ของรัฐบาลฉะนั้นคือโอกาสนี้ต่างหน้าใส่แก้
พรรครัฐบาลข้าพเจ้าต่างหน้าใส่แก่พรรครัฐบาลข้าพเจ้าจะเสนอให้พวกเราทุกคนเอาใจใส่ตื่มบางด้านดังนี้เจ้าหนึ่งเรียกร้องมายังพนักงานประชาชนลาวบรรดาเผ่าทุกชนคนตลอดฮอดชาวต่างประเทศที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่อยู่สปป.ลาวสืบต่อเพิ่มทวีความเป็นเจ้าการในการปฏิบัติบรรดานโยบายและมาตรการที่รัฐบาลก็คือคณะเฉพาะกิจแต่ละชั้นวางออกแต่ละขั้นวางออกในแต่ละระยะให้เข้มงวดกวดขันและก็ให้ถือว่าเวียงานดังกล่าวแม้นาทีและความรับผิดชอบของมดทุกคนซึ่งประกอบด้วยมาตรการทางการแพทย์ด้านการบริการและด้านเศรษฐกิจพยายามสูงเฮ็ดแนวใดให้มีความหุนแหงให้มีความดุลเดียงให้มีความดุลเดียงแล้วก็ซอยหนุนกันระหว่างบรรดามาตรการดังกล่าวแน่ใส่บรรลุตามความคาดหมายบรรดามาตรการดังกล่าวแน่ใส่บรรลุตามคาดหมายรวมดังได้กล่าวไปแล้วข้างถึงพร้อมนี้เรียกร้องให้ทุกคนในสังคมจงรับเอาข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติให้เอาใจใส่ติดตามข่าวสารจากทางการอันใดบอกเข้าใจหรืออันใดยังมีความระแวงสงสัยบอกจะแจ้งแม้นให้สอบถามโดยกลุ่มกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบบอกให้หลงเชื่อนำข่าวหรือข่าวบิดเบือนที่จะสร้างความแตกตื่นวุ่นวายสับสนในสังคมและเป็นช่องว่างสร้างความแตกแยกความสามัคคีภายในข้อ2สืบต่อจัดหาวัคซีนและจัดตั้งสักให้ประชาชนให้บรรลุตามแผนการที่กำหนดไว้คืออย่างน้อยปี2021นี้ให้ได้ 50% ของพลเมืองทั่วประเทศปัจจุบันได้สักไปแล้ว2 เข็มมี 743,949 คนและสิ้นไปแล้วเข็มที่1,56,672 คนถ้าบวกทั้ง2ประเภทนี้เข้ากันก็ประมาณ 1,861,621 คนและยังสืบต่อสักต่อไปถ้าเฉลยตัวเลขอันนี้ทั้งเข็ม1และเข็ม2ก็รวม 25.7% หรือว่า 25.7 ส่วนร้อยอันนี้คุณเอกขยายความเองของพลเมืองอันนี้ก็หมายถึงว่าและเข็มที่2เข็ม1เข็ม2นี่ก็รวมแล้วก็ 25.7% ของพลเมืองวัคซีนยังจะสืบต่อจัดส่งมาอีกเป็นระยะโดยเฉพาะระยะใกล้ๆนี้เมื่อวันที่16 กรกฎาคม 2021วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ได้มาถึงสปป.ลาวจำนวน1 ล้านโดสถ้าพวกเราสักมุด1 ล้านโดสนี้บวกกับอันเก่าที่สักผ่านมาแล้วก็จะได้ประมาณ40 กว่าเป๊ะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ประธานโทษก็จะได้ประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพลเมืองคาดว่ายังจะมีวัคซีนนำเข้ามาเป็นระยะและพวกเราที่สามารถปฏิบัติได้ตามคาดหมายวัคซีนที่นำใช้อยู่ประเทศเรานั้นมีหลายชนิดเช่นซิโนฟาร์มสปุกนิกแอสตราซิเนกาแล้วก็ไฟเซอร์และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันยืนยันดีว่าทุกชนิดล้วนแต่มีคุณภาพรัฐบาลมีนโยบายสั่งให้ประชาชนอย่างเสมอภาคตามหลักวิชาการแพทย์ซึ่งได้มีเป้าหมายตามอายุเกษียณตามสภาพสุขภาพของแต่ละคนในใจรับประกันความปลอดภัยของประชาชนในเรื่องนี้
เรียกร้องให้ทุกคนตื่นตัวสมัครใจปฏิบัติตามกฎระเบียบและแผนการมาตรการทางการแพทย์หลีกเว้นการแย่งชิงกันและสร้างความสับสนในเวลาแจกจ่ายและในเวลาซักวัคซีนดังกล่าวการซักวัคซีนแม้นการสร้างภูมิต้านทานในร่างกายตามบทเรียนตัวจริงของบรรดาประเทศไม่ได้หมายความว่าได้ซักยาแล้วจะบ่ติดเชื้ออีกซักวัคซีนแล้วก็ตามอาจจะติดเชื้อได้อีกแต่อาจจะบ่มีอาการป่วยให้แห้งป่วยดีได้ไวและก็จำกัดการเสียชีวิตฉะนั้นซักวัคซีนแล้วก็ยังต้องสืบต่อปฏิบัติตามมาตรการพื้นฐานของการป้องกันเช่นรักษาระยะห่างใส่ผ้าอัดปากล้างมือด้วยเจลมีธาตุเหล้ามีธาตุเล้งมีธาตุเล้งหรือสบู่และปฏิบัติมาตรการอื่นๆที่คณะสภากิจวางออกอย่างเป็นปกติธาตุเล้งนี่แม่นว่าแอลกอฮอล์ล้างมือนั่นเนาะฆ่าเชื้อนั่นเนาะคือจะแม่นประมาณนั้นนะเจ้าประการที่3สืบต่อให้บรรดาแขวงปรับปรุงและขยายศูนย์กักกันและโรงหมอภาคสนามให้สามารถรองรับได้การกับมาของแรงงานลาวจากต่างประเทศเพื่อทวีมาตรการด้านการแพทย์และการบริหารคุ้มครองอย่างเข้มงวดเพื่อบ่ให้เชื้อพยาธิเล็ดลอดแพร่ระบาดออกสู่ชุมชนขอเรียกร้องถึงเจ้าหน้าที่และผู้ที่เข้ากักตัวในศูนย์ก็ดีผู้ติดเชื้อที่พวกเป็นป่วยอยู่โรงหมอจึงมีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อครอบครัวและต่อสังคมบ่ฝ่าฝืนระเบียบการและมาตรการต่างๆที่ได้กำหนดไว้ข้อ4เรียกร้องมายังประชาชนลาวก็ดีชาวต่างประเทศที่มีความประสงค์ที่เข้าออกสปป.ลาวให้ปฏิบัติถูกต้องตามขั้นตอนของระเบียบการบ่ให้ลักลอบเข้าออกตามลำพังซึ่งจะเป็นการนำเอาเชื้อพยาธิโควิด-19เข้ามาแพร่ระบาดเป็นวงกว้างอยู่สปป.ลาวและก็อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นกันซึ่งจะเห็นให้การควบคุมได้ยากที่สุดพิเศษต่อการแรงงานลาวที่ไปออกแรงงานอยู่ประเทศใกล้เคียงก็ขอให้ปฏิบัติเข้มงวดตามระเบียบการของประเทศเพื่อนบ้านที่ตนเองอาศัยอยู่ในขณะเดียวกันถ้าต้องการกลับคืนสปป.ลาวซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนั้นก็ขอให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายถึงแม้ว่าเวลาออกไปต่างประเทศจะลักลอบออกไปก็ตามแต่เวลากลับเข้ามาขอให้กลับมาอย่างถูกต้องโดยให้บัวพันกับเจ้าหน้าที่สถานทูตกงสุลลาวและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วเดินทางมาผ่านด่านต่างๆอย่างเป็นทางการรัฐบาลถือว่าการเดินทางเข้ามาประเทศอย่างถูกต้องนั้นเป็นการกระทำที่หักษาหักบ้านเกิดเมืองนอนของตนอย่างแท้จริงและโกงกันข้ามแม้ว่าบุคคลใดหากลักลอบเข้ามาจะแม้นด้วยเส้นทางใดก็ตามถือว่าเป็นผู้มีความผิดตามกฎหมายและเป็นผู้นำเอาผลเสียหายมาให้ประเทศชาติซึ่งจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของสปป.ลาวอันเรื่องนี้ข้าพเจ้าขอเรียกร้องให้พ่อแม่พี่น้องส่งข่าวต่อให้ลูกหลานและหมู่คู่ของตนเองทราบให้แจ้งและทั่วอย่างทั่วถึงข้อขอประชาชนลาวทุกทั่วหน้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนหักหู้เข้าใจว่าพยาธิโควิด-19 ได้ระบาดรุนแรงไปขอบเขตทั่วโลกสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้แก่ชีวิตและเศรษฐกิจชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนอย่างมหาศาลรัฐบาลก็ดีประชาชนทุกประเทศในทั่วโลกแม้ได้มีความพยายามสกัดกั้นและต้านสุดความสามารถของตน
แต่ก็ยังบ่ทันสามารถจะดับมอดมันไว้เถื่อขออนุญาตย้ำตรงนี้ว่ารัฐบาลก็คือรัฐบาลก็ดีประชาชนทุกประเทศในทั่วโลกแม้ได้มีความพยายามสกัดกั้นและต้านสุดความสามารถของตนแต่ก็ยังบ่ทันสามารถจะดับมอดมันได้เถื่อและมันก็อาจจะยังสืบต่ออยู่คุกคามมวลมนุษย์พวกเราต่อไปสำหรับประเทศเราข้าพเจ้าเข้าใจดีว่าประชาชนก็เช่นเดียวกันกับแพทย์หมอและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องล้วนแต่มีความอิดเมื่อยต่อการเฝ้าระวังและปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยเฉพาะแม่นแพทย์หมอและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องซึ่งได้เป็นผู้เฮ็ดหน้าที่บริการรับใช้ประชาชนในการป้องกันและปิดบัวมาเป็นเวลา2 ปีฉะนั้นขอเรียกร้องให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันขอให้ทุกคนจงใช้เหตุผลใช้ความอดทนบ่ใช้อารมณ์ต่อกันประชาชนก็ต้องเห็นใจแพทย์หมอและเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าใจและเห็นใจประชาชนผู้เจ็บป่วยสามัคคีซอยเหลือกันร่วมแรงกันพร้อมกันผ่านว่าไปด้วยกันซึ่งจังพร้อมกันปกปักรักษาหมุนเสื้ออันดีงามของสังคมลาวเฮาซึ่งเป็นสังคมของการโอเพื่ออารีสามัคคีฮักแพงพ่อแม่พี่น้องความทราบที่ฮักแพงทั้งหลายอีกเท่าหนึ่งข้าพเจ้าขอยืนยันว่ารัฐบาลจะสืบต่อเฝ้าระวังติดตามประเมินสถานการณ์ทุกระยะเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาตรการตามสภาพตัวจริงอย่างสมเหตุสมผลรวมทั้งการจัดหาและซักวัคซีนให้แก่พ่อแม่ประชาชนในกลุ่มเป้าหมายต่างๆให้ได้ตามคาดหมายเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนลาวบรรดาเผ่าสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่าบรรดามาตรการที่รัฐบาลก็ดีคณะเฉพาะกิจวางออกหันจะได้มีประสิทธิภาพและประสบที่ผลได้แม้นขึ้นอยู่กับการร่วมไม้มือและความเป็นเจ้าการในการปฏิบัติอย่างเข้มงวดของทุกคนในสังคมลำพังแต่รัฐบาลก็ดีคณะเฉพาะกิจแพทย์หมอและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องแม้นบ่สามารถประสบผลสำเร็จใดฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอเรียกร้องให้พ่อแม่ประชาชนและทุกภาคส่วนในสังคมจงสืบต่อร่วมแรงร่วมใจกันประกอบส่วนเข้าในเวียกงานป้องกันและแก้ไขการระบาดของพยาธิโควิด -19 เพื่อแน่ใส่เฮ็ดให้ประเทศชาติและพวกเราทุกคนพร้อมกันผ่านภาวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างตลอดปลอดภัยนี่คือคำเว้าคำแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวของหมู่เฮาแม้ว่าพระนนายกพันคำภาวิวัลย์ผู้นำรัฐบาลเจ้าต้องกราบขออภัยไว้ก่อนว่าแม้ว่าอ่านผิดพลาดคำเว้าที่เป็นภาษาลาวแต่ว่าเป็นคนไทยคันเว้าลาวออกไปก็อาจจะบ่ถูกต้องบ่ตรงเป้งก็ขอให้เข้าใจแต่ว่าเจตนารมณ์ที่ดีของคุณเทิดเกียรติสุวรรณพจน์ผู้ดำเนินรายการคนนี้มันมีความปรารถนาดีต่อรัฐบาลลาวต่อสังคมประชาชนลาวด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อความมั่นคงของชาติลาวแท้ๆสิ่งหนึ่งขอแถมท้ายแม้จะเกินเวลามา10 กว่านาทีละจะขออีก2-3 นาทีว่าพี่น้องผู้ขายแรงงานผู้มาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยของข้าพเจ้าเทิดเกียรติบอกว่ายามเจ้าสิมานั้นบางคนก็มาบ่ถูกต้องตามกฎหมายลักลอบหนีเข้าเมืองมาก็ตามตอนนี้รัฐบาลลาวกับรัฐบาลไทยเขาผ่อนปลนให้ยืดอยู่ให้บ่เอาผิดให้เจ้ากลับโดยถูกต้องตามกฎหมายแต่นายกรัฐมนตรีก็ร้องขอ
เที่ยขอให้บรรดาไอ้น้องทั้งหลายพี่น้องประชาชนที่ไข่แรงงานที่มาอยู่ประเทศไทยขอให้กลับตามคันลองของระบอบตามข้อกฎหมายของไทยและกฎหมายของเราคือเจ้าก็ไปแจ้งที่ตรวจคนเข้าเมืองของไทยบอกว่ามานี่บอกได้ถือต้องตามกฎหมายดอกมาพิษลักลอบเข้าเมืองมารัฐบาลไทยโดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของไทยเขาสิบอกเอาเรื่องแล้วก็จะประสานส่งตัวเจ้ากลับมาตามด่านสักขุนอาจจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวหรืออาจจะเป็นด่านนาเกษตรหรือที่ไหนก็ตามที่มีด่านผ่านเอิ้นว่าด่านสักขุนนั้นรัฐบาลไทยก็จะส่งมาให้รัฐบาลลาวพวกเจ้าอย่าลักลอบเข้ามาอย่าลบหลีกหนีเข้ามานั่งเรือห่างยาวข้ามของกันจะเห็ดถ้าเห็ดแล้วมันจะติดเชื้อแล้วมีความผิดก็ติดคุกให้เห็นแล้วบอกว่าจะเป็นนางตีน่านางตุ๊กติ๊กจากสวรรค์เขตเห็นบอกว่าติดคุกเบิดแม้แต่ตำรวจที่ไม่ให้ความร่วมมือกับคนไทยส่งคนที่ข้ามฟากจากมุกดาหารไปสวรรค์เขตนั้นก็แม้ว่าถือปลดออกจากถือไล่ออกจากการเป็นตำรวจบอกให้เงินสนับสนุนใดๆยึดเครื่องแบบยึดยศยึดตำแหน่งออกหมดเลยแล้วก็ส่งไปติดคุกพร้อมนางตุ๊กติ๊กแม่นติดคุก5 ปีไปนางตุ๊กติ๊กแม่น3 ปีไปแต่ละคนก็ติดคุกปีไป2 ปีไป3 ปีไปเพราะฉะนั้นขออย่าไปเห็นแบบนั้นอย่าไปเข้าออกโดยบ่ถูกต้องตามกฎหมายขอให้เข้าออกโดยถูกต้องตามกฎหมายมือนี้เว้ายาวเพราะว่าอ่านภาษาลาวบอกค่อยชัดเจนปานใดอ่านได้ซาในขณะเดียวกันก็ที่บอกว่าได้ทำหน้าที่ดีที่สุดของเอาแล้วเอาได้เฮ็ดดีแล้วข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าเฮ็ดดีที่สุดแล้วสำหรับมิตรสหายสปป.ลาวที่ข้าพเจ้าหักและศรัทธาถึงระบอบการปกครองแบบสังคมนิยมโดยมีพรรคการเมืองพรรคเดียวคือพรรคประชาชนลาวพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเพราะฉะนั้นด้วยความศรัทธาด้วยความฮักความผูกพันกับคนลาวที่คุณเอ๋ไปเฮ็ดธุรกิจอยู่เมืองลาวนานคุณเอ๋ก็เลยสนองคุณแผ่นดินของเราที่ให้ความเมตตาต่อคุณเอ๋ต่อตัวเอาเองนี้ด้วยการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลเป็นข้อมูลให้การสนับสนุนประชาชนคนของประเทศสปป.ลาวบัดนี้เวลาหมดรายน้องเขามีทุกข์อยู่กับโควิดแม่นบอกแม่นทุกหลายบ่หลายไอ้เองแห่งทุกคักไปเรายังบ่ได้ตอนนี้เพราะเขาปิดประเทศคือทอดน้องๆทุกคนคือทอดแฟนรายการทุกคนไอ้เองเลยอยากจะกลับเอาวิกฤตเป็นโอกาสว่ามันมีทุกข์สัมตุกนรกบ่ได้ไปลาวแบบนี้เพราะว่าข้ามประเทศไปบ่ได้สัมตุกนรกทั้งเป็นเลยเขาก็เลยเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสว่าสิเปิดเพลงสวรรค์เมืองลาวให้ฟังกันปิดท้ายด้วยบทเพลงสวรรค์เมืองลาวนะเจ้าขอให้น้องสุขุมทุกคนรวมทั้งรัฐบาลผู้นำประเทศพระนครทองรุ่นศรีสุริศจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอมีความมุ่งมั่นปรารถนาก็ขอประสบความสำเร็จเจ้าโดยฮักและห่วงใยสังคมคนประชาชนและรัฐบาลลาวด้วยจิตภายใต้สำนึกหูบุญคุณของคุณเอกเทิดเกียรติสุมาพลข้าพเจ้าลาไปก่อนนะเจ้ากับบทเพลงสวรรค์เมืองลาวสบายดีเจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย